โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวหลังจากการใช้งานไปนะครับก็ตอนนี้ใช้ไปประมาณลูก1ถุง 4,000 ถึง 5,000 ลูกครับก็สิ่งที่พบเจอก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นหรือหลายกว่านั้นก็ได้ประเด็นแรกก็คือตัวแมกกาซีนเนี่ยตัวฟีดลูกมันจะมีบางแม็กที่มันร้าวหลังจากการใช้งานบางไม่กี่ทีมันก็จะแตกพอร้าวปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกมันจะแจมในช่วง2ลูกสุดท้ายพอแจมปุ๊บมันก็จะทำให้ตัวแมกกาซีนมันเหมือนกับระบบมันเฟลไม่ยอมรีเซ็ตฉะนั้นมันก็จะปล่อยแก๊สจนหมดนี่คือปัญหาหนึ่งของตัวดับเบิลฟีดครับส่วนยางอะไรก็ไม่มีประเด็นอะไรแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวโบว์ล็อกที่มันจะคอยโชว์เมื่อลูกหมดนะครับเวลาโบว์มันล็อกตอนลูกหมดไอตัวเนี้ยคือมันก็จะอยู่ที่ตัวสปริงของตัวดันลูกฉะนั้นถ้าเราเกิดโหลดลูกมากกว่าเท่าไหร่ล่ะ32 35ขึ้นไปเนี่ยสปริงมันจะเริ่มล้าพอสปริงมันล้าปุ๊บตัวสปริงดันลูกมันจะมีแรงดันไม่พอฉะนั้นมันก็จะทำให้โบไม่ค้างวิธีแก้ก็แค่ดึงออกมาแล้วก็มาดึงสปริงให้มันไอ้นั่นหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับประมาณนี้ของแมกกาซีนก็ประมาณนี้เรื่องแก๊สก็ยังไม่รั่วก็มันคงใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละส่วนตัวปืนจากที่ใช้งานมาก็มีปัญหาเรื่องตัว2ตัวก็คือตัว selector กับตัวbuffer ก็คือ selector เนี่ยของคนอื่นอาจจะไม่เป็นกว่าที่ของผมเป็นก็คือตัว selector เนี่ยมันไม่ยอมปลดเพราะว่าไอแกนข้างในเนี่ยมันล็อกมันเหมือนกับโดนตีด้านนี้กลับมามั้งแล้วมันทำให้ตัวฟันเนี่ยมันคบเข้าไปดังนั้นพอเวลาเราเปิดเราจะเซฟตัวเนี้ยเวลาขึ้นพันลังแล้วขึ้นไกลแล้วเราจะเซฟมันจะทำไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันติดกับตัวไอ้นั่นข้างในก็คือวิธีแก้ก็แค่เอาออกมาเจียหน่อยหนึ่งก็ใช้งานได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากส่วนอีกอันนึงก็คือตัวบัฟเฟอร์ตัวนี้คือด้วยตัวโบว์มันเป็นเหล็กแล้วก็ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมพอมันกระแทกไปเรื่อยๆเนี่ยตัวนี้มันจะบานตัวนี้มันจะบานถ้าเห็นก็คือพอมันบานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะติดตัวท่ออะไรนะตัวบัฟเฟอร์ทูบท่อบัฟเฟอร์ฉะนั้นแก้ง่ายๆก็คือถ้ามันเริ่มบานมันจะพอเวลาติดปุ๊บมันก็จะติดเลยแล้วก็ค่อยๆแซะออกมาไอตัวนี้ก็คือเจียเอาก็พอใช้ได้ก็มันก็ยังไม่มีอาการอีกก็ยิงไปสักพักหนึ่งประมาณ2,000 ลูกก็มันจะเริ่มบานหรืออีกในหนึ่งก็คือหาตัวนี้ที่เป็นเหล็กมาแก้ก็จะไม่มีอาการนี้เกิดส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวน็อตเซิล
พอดีผมใช้ R22 ฉะนั้นพอใช้ไปสักพักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันหนืดพอมันหนืดเนี่ยตัวนอสเซิลข้างในตรงเนี้ยวาล์วมันจะไม่ปิดเพราะว่ามันสปริงมันเหมือนกันหนืดดังนั้นตัวไอ้นอสเซิลข้างในมันก็จะไม่ดันตรงนี้พอไม่ดันตรงนี้ปุ๊บแรงดันมันไม่พอดันลูกมันก็จะไม่ออกมันก็จะค้างก็อันนี้ก็แก้ด้วยถ้าใช้แก๊สธรรมดาไดโน่หรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็นของปกติก็ใช้ได้ไม่ได้เพราะมันไม่ฝืดแต่ถ้าใช้แก๊สเติมเองก็จะมีปัญหาเรื่องนี้หน่อยนึงก็อาจจะใช้น้ำมันอะไรหล่อหน่อยโอเคก็ประมาณนี้ตัวที่ใช้งานก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือใช้แก๊สถามว่ามันเปลืองไหมก็มันก็อยู่ที่ว่าเราใช้ยังไงอันนี้ผมคร่าวๆเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูก็คือแม็กเปล่าเนี่ยตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ265กรัมพอเติมเต็มเลยจะอยู่ที่397มันก็จะอยู่ประมาณปริมาณแก๊สจะอยู่ประมาณ32กรัมอันนี้มันก็จะยิงได้ประมาณ100กว่านัดก็เตะซะว่า100ก็ได้ก็นัดหนึ่งก็จะใช้แก๊สประมาณ0.3 กรัมซึ่งพอเรามาตีเป็นการใช้งานในกระป๋องสมมุติกระป๋องละ250มันก็จะเติมได้ราวๆ10 แม็กเนี่ยมันก็จะยิงได้ประมาณ100นัดก็คือ1,000 ลูกก็คือลูกหนึ่งก็ประมาณ25 ตังค์สำหรับค่าแก๊สอันนี้ในกรณีแก๊สกระป๋องละ250ครับแต่ของผมไม่ดื่มไงก็มันก็จะถูกลงไปอันนี้ยังไม่รวมค่าลูกที่แวรี่ว่าอยู่ที่จะใช้ลูกน้ำหนักเท่าไหร่ก็ถ้าใช้แก๊สก็ต้องคิดเรื่องนี้นิดนึงส่วนตัวการสึกหลอจริงๆก็ไม่มีประเด็นอะไรมากเพราะว่าคือข้างในมันก็ตัวโบเนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้มันก็จะเสียดสีอยู่แล้วเราก็ต้องหล่อลื่นหน่อยแล้วก็ที่จะมีแชมเฟอร์ตัวนี้ก็อยู่ข้างในแล้วก็ตัวฮอปถ้าเป็น GHK ฮอปมันเป็นพลาสติกก็คาดว่าในลองเทอมมันน่าจะไม่รอดกระแรงตัวกระแทกตรงนี้ดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเปลี่ยนแต่ก็ใช้ไปก่อนยังไม่ได้เสียส่วนเรื่องใครจะใช้ยางฮอปจะใช้เรือนฮอปเดิมแต่เปลี่ยนยางฮอปเป็น AEG ก็ระวังนิดนึงตัวหัวนอตเซิลมันจะใหญ่กว่าปืน AEG หน่อยนึงดังนั้นถ้าเกิดไม่ได้ใช้ของมันเองถึงเวลามันจะเหมือนกับลมมันไม่ฟิตหรือยังไงเนี่ยมันก็จะยิงไม่ค่อยดีเท่ายางฮอปของตัว GHK เองก็ลองพิจารณาดูไม่งั้นก็จะอาจจะเสียตังค์ฟรีถ้าจะเปลี่ยนแค่ยางส่วนอื่นๆก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรก็เหมือนปืนแก๊สทั่วไปก็ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ระวังเรื่องตัวส่วนที่เสียดสีก็อาจจะพ่นซิลิโคนให้มันนี่หน่อยเยอะหน่อยเพื่อดูเวลามันเสียดสีมันจะได้เบาลงส่วนแมกกาซีนก็เป็นปกติคือมันก็จะมียางในนี้ยางตรงปากแม็กก็มันก็เสื่อมไปตามอายุแล้วก็มีอีกเรื่องนึงตัวแมกกาซีนหลุดไปหน่อยมีปัญหาว่าถ้าเกิดเราเติมมันไม่เต็มก็ได้คือแบบเหมือนกับปกติที่เราคิดกันว่าเราใส่แม็กเพื่อที่จะถนอมยางแต่ตัวเนี้ยทำไม่ได้จริงๆมันปล่อยทิ้งไว้ก็ได้มั้งไม่ต้องมีแก๊สเพราะว่าคือตัวหัวปล่อยแก๊สตัวเนี้ยมันจะมีสปริงดึงขึ้นมาทางนี้ฉะนั้นเพื่อการคลายตัวเนี้ยมันก็เลยดึงตัวยางปล่อยแก๊สไว้ตอนนี้พอมันดึงอย่างเงี้ยมากแล้วมันมีแรงดันของแก๊สเพิ่มไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือสุดท้ายยางที่ล็อกตรงนี้ในปากตรงนี้มันจะเอาไม่อยู่แล้วมันก็จะปล่อยแก๊สที่อยู่ข้างในออกหมด
ดังนั้นต่อให้เติมนิดเดียวแล้วก็ทิ้งเอาไว้สุดท้ายยางตัวที่ล็อกแก๊สก็จะอ่อนแล้วก็ปล่อยแก๊สออกมาฟี่จนมันไม่เหลือแก๊สเลยก็สำหรับตัวนี้ก็คือไม่มีประโยชน์ถ้าจะคิดว่าจะทิ้งแก๊สไว้เพื่อที่จะรักษาโอลิงอะไรพวกนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าคือยังไงก็ตามเดี๋ยวมันก็ออกหมดแล้วก็ยางปากแม็กถ้าเห็นก็คือโบมันเป็นทุกตัวโบมันกัดฉะนั้นก็มันก็จะกัดอยู่ระดับนึงแหละก็คอยดูหน่อยอย่าให้มันฉีกมากเพราะว่ามันก็จะมีโอกาสที่แก๊สมันจะรั่วตรงนั้นแรงดันไปไม่เต็มอะไรก็ว่าไปส่วนตรงนี้ไอ้ที่มันมีตรงนี้ก็คือเป็นปกติแมกกาซีนทุกตัว3ตัวเป็นโดนโบตีหมดครับเรื่องโบล็อกก็ยังไม่มีปัญหามันยังใหม่อยู่ก็อีกสักพักหนึ่งก็คงรู้ก็ลองดูครับเผื่อเป็นข้อมูลใครสนใจแก๊สโบแม็กทั้งหลายก็น่าจะคล้ายๆกันโอเคขอบคุณครับ